6อันดับเรนเจอร์ที่ไม่ควรขึ้นร่าง9ดาวหากคุณยังไม่พร้อมเพราะอาจจะทำให้ทีมของคุณอ่อนแอลงมากกว่าเดิมสวัสดีครับมาพบกับผมแมคคอร์ชาแนลอีกเช่นเคยครับผมในเกมไลน์เรนเจอร์นะครับและหากใครกำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกที่ช่วยเป็นกระเป๋าของคุณเราขอแนะนำร้านมารุช็อปร้านรับเติมเกมโลบอกทุกรูปแบบปลอดภัยแน่นอน 100% จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีผู้ติดตามเพจมากกว่า 190,000 คนใครสนใจอยากจัดสามารถจัดได้เพจ Facebook มารุช็อปโน้1ลิงก์อยู่ใต้ description นะครับมาครับในช่วงท้ายเดือนฮาโลวีน 2025 กับการออกเรนเจอร์แสงมืดครบทุกตัวในปี 2025 นี้แล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งหลายคนเนี่ยก็มีคำถามสงสัยกันเข้ามามากมายเลยนะครับว่าพี่เรนเจอร์ตัวนั้นเรนเจอร์ตัวนี้เนี่ยควรปั้นขึ้นร่าง9ดาวหรือเปล่านั่นเองเนาะอาจจะไม่ใช่9ดาวแม็กด้วยซ้ำนะครับหลายคนที่ถามน่าจะเป็น9ดาว160ซะด้วยนั่นเองนะครับวันนี้เราก็เลยจะมาพูดคุยกันนะครับว่าปัญหาของการขึ้นร่าง9ดาว160มีอะไรกันบ้างและเรนเจอร์ตัวไหนเนี่ยที่ผมบอกไว้เลยนะครับว่าไม่ควรจะขึ้นร่าง9ดาวหากคุณยังไม่มีเกียร์เพียบพร้อมหรือว่ากบรอในการปั้น9ดาวแม็กเลยทันทีนั่นเองเริ่มกันจากตามความเข้าใจพื้นฐานของการเป็นร่างไฮเปอร์และอัพขึ้นเป็นร่าง9ดาวกันก่อนนะครับผมในเรนเจอร์ร่างไฮเปอร์นั้นยกตัวอย่างเป็นเรนเจอร์โคราโบกันก่อนนะครับผมสำหรับเรนเจอร์โคราโบนี้นั้นเนี่ยสเตตัสมันก็จะอยู่ในระดับหนึ่งถูกต้องไหมครับผมพออัพขึ้นร่าง9ดาวมันก็จะสูงขึ้นอีกระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้เยอะมากแตกต่างกันแบบมีนัยสำคัญขนาดนั้นนั่นเองนะครับแต่หลักๆที่สำคัญเลยในการอัพขึ้นร่าง9ดาวนั้นก็คือการที่เรนเจอร์ของเรานั้นสามารถได้ความสามารถ9ดาวเพิ่มเติมมาเสริมให้เรนเจอร์เราแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนี่คือเหตุผลหลักที่ทำให้หลายคนเนี่ยอัพขึ้นเป็นร่าง9ดาวไว้ก่อนเลยเพราะมีความคิดที่ว่าถ้าได้ความสามารถเนี่ยเรนเจอร์เรามันจะมีความเก่งกาจมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับผมถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิดนะครับเพราะว่ามันก็เป็นความจริงที่เราได้สเตตัสเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับแล้วก็ได้ความสามารถเพิ่มเติมยังไงคิดไปคิดมามันก็ต้องเก่งกว่าที่มันไม่มีถูกต้องไหมครับผมแต่ทุกคนอาจจะลืมกันไปนะครับว่าการอัพเรนเจอร์ขึ้น9ดาวนั้นนะครับผมมีอย่างหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาด้วยครับผมนั่นก็คือเรื่องของแร่ธาตุนั่นเองครับจะเล็งเห็นได้ว่าร่างไฮเปอร์แม็กเนี่ยแร่ธาตุมันค่อนข้างน้อยเนาะพออัพขึ้นในร่าง9ดาวแบบนี้เนี่ยแร่ธาตุมันจะสูงมากขึ้นเนาะแต่จากมาซิลเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นเท่าไหร่เพราะว่าในร่างดั้งเดิมของมันเนี่ยแร่น้อยอยู่แล้วนะครับพออัพร่าง9ดาวมันก็เลยอาจจะไม่ค่อยสะเทือนสักเท่าไหร่นั่นเองเนาะไปดูในสมุดสะสมกันหน่อยดีกว่านะครับว่าบางตัวที่สะเทือนเนี่ยมันเป็นอย่างไรนั่นเองยกตัวอย่างเป็นใครดีในหัวของผมเนี่ยขึ้นมาตัวแรกเป็นตัวของเจ้าอะควานั่นเองนะครับผมเพราะว่าในร่างไฮเปอร์แม็กเนี่ยนะมันมีแร่อยู่ที่ 1,980 ก็ว่าเยอะแล้วผมคือเกือบ 2,000 กันเลยทีเดียวพออัพขึ้นร่าง9ดาวนี่คือ9กระโดดครับผมเกือบ 2,340 กันเลยทีเดียวนะครับผมทำให้ใครหลายคนเนี่ยขยาดมามากเลยครับกับการที่ต้องหาเกียร์ลดแร่มาใส่มันเยอะๆเพื่อการใช้งานมันที่ดีมากยิ่งขึ้นไม่อย่างนั้นแล้วโอ้โหแร่บานตะไทยยิ่งเจอเมตาปัจจุบันเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยเพิ่มบวก 1,000 เยอะไปจุกครับผมไม่ต้องเล่นตลอดทั้งเกมเลยและไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของแร่นะครับผมสำหรับเรื่องของคูลดาวน์เรนเจอร์ก็เชกเช่นเดียวกันเนาะในร่างไฮเปอร์ธรรมดาเป็น13วิถูกต้องไหมพออัพร่างไฮเปอร์แม็กเรียบร้อยยัดกบไป20ตัวเนี่ยคูลดาวน์มันจะลดลงครึ่งหนึ่งนะผมทำให้เหลือคูลดาวน์ 6.5 วิปล่อยตัวได้ไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะแต่พออัพขึ้นเป็นร่าง9ดาวเมื่อไหร่นะครับถ้าหากเป็น9ดาว160คูลดาวน์สำหรับเรนเจอร์โคราโบจาก 6.5 จะถูกเพิ่มเป็น7วินาทีเต็มนั่นเองนะครับผมถามว่าต่างมากไหมก็อาจจะไม่ได้มีผลอะไรมากในเรนเจอร์โคราโบนั่นเองนะครับผมแต่ปัญหาหลักมันจะไปตกอยู่ที่เรนเจอร์แสงมืดนั่นเองนะครับผมเพราะว่าตัวเกมเนี่ยในร่างไฮเปอร์แม็กครับจะเหมือนกับเรนเจอร์โคราโบทุกอย่างเลยคือคูลดาวน์จะอยู่ที่ 6.5 วินาทีในร่างไฮเปอร์แม็กแต่พออัพขึ้นร่าง9ดาวเมื่อไหร่ปุ๊บคูลดาวน์เรนเจอร์มันจะถูกเพิ่มเป็น8วินาทีไม่ใช่7วินาทีเหมือนโคราโบนั่นเองครับผมเรียกได้ว่าเพิ่มขึ้นมาถึง 1.5 วิอันนี้มีความแตกต่างอย่างชัดเจนกับ 6.5 วินั่นเองนะครับผมแม้คุณจะได้ความสามารถ9ดาวเพิ่มเติมมาแต่มันก็อาจจะไม่ได้ดีเดย์ขนาดนั้นนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าได้ไม่คุ้มเสียซะมากกว่านั่นเองทำให้ปัญหา2ข้อนี้นะครับผ
ผมข้อที่1คือเรื่องแร่ธาตุที่เยอะมากขึ้นถึง3-400และอีก1ข้อคือคูลดาวน์ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นหากเราไม่มีเกียร์รองรับที่จะใส่มันหรือมีกบพร้อมที่จะปั้นขึ้นร่าง9ดาวแม็กเพื่อลดคูลดาวน์ลงไปเหลือ4วินั่นเองนะครับบอกได้เลยว่ามีปัญหาการใช้งานมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนนั่นเองผมต้องคำนึงถึง2ข้อนี้เป็นหลักเลยครับหากใครจะปั้นเรนเจอร์ตัวใดตัวหนึ่งขึ้นร่าง9ดาวนั่นเองและอาจจะมีปัญหาอื่นตามมานอกเหนือจากข้อ1และข้อ2ใหญ่นี้ด้วยนะครับผมแล้วแต่เรนเจอร์แต่ละตัวอาจจะมี3 4 5ก็ว่ากันไปนั่นเองครับหากทุกคนเข้าใจตรงกันแล้วเนี่ยเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับว่าเรนเจอร์ตัวไหนที่มีปัญหาเป็นอันดับท้ายๆกันก่อนแล้วค่อยไล่เป็นอันดับแรกๆเนาะสำหรับอันดับที่6ของเราจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากบราวน์ช้างนะครับผมเหตุผลหลักของมันเลยนะครับที่ถูกเอามาติดอันดับสุดท้ายเป็นน้ำจิ้มกันก่อนเนี่ยเพราะว่าตัวมันมีแร่สูงถึง 2,400 โดยประมาณกันเลยทีเดียวเนาะไม่แพ้ตัวอควาที่เรายกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นี้เลยฉะนั้นแล้วร่างไฮเปอร์เนี่ยมันก็จะใช้แร่น้อยกว่านี้ค่อนข้างที่จะมากเลยนั่นเองยกตัวอย่างเป็น ID 2สายฟรีของผมก็ได้ที่เกียร์อาจจะยังไม่เพียบพร้อมเท่าไหร่เนี่ยผมก็เลือกที่จะใช้บราวน์นักรบช้างในร่างไฮเปอร์แม็กไปก่อนนะผมดูจากเกียร์ผมก็ได้ครับเกียร์คริสต์มาสบ้านๆเลยคาถาคริสต์มาสรองเท้ากระดิ่งนั่นเองเนาะขนาดแค่รองเท้ากบลีโอนาร์ดแจกฟรีเนี่ยผมยังไม่กล้าเอามาใส่เลยนะครับเพราะว่าแค่ร่างไฮเปอร์แม็กเนี่ยแร่มันก็ปาไป 2,000 แล้วนะครับผมถ้าเราใส่รองเท้ากบเข้าไปนี่ผมบอกได้เลยว่าแร่บานตะไทยแน่นอนนะครับผมใช้งานลำบากมากในยุคเมตาตัดแร่และเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยนั่นเองครับผมก็เลยจงใจใช้ในร่างไฮเปอร์ในหลายๆตัวนั่นเองครับผมดูจากหน้าทีมผมก็ได้แต่ถ้าหากคุณมีเกียร์เพียบพร้อมเหมือน ID หลักผมแล้วเนี่ยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการลดคูลดาวน์2จุดหรือลดแร่3จุดเลยนะบอกได้เลยนะครับว่าจะอัพขึ้นร่าง9ดาวก็ไม่มีปัญหาเพราะว่ามันได้ความสามารถ9ดาวเพิ่มเติมเป็นร่างควรพัดเลยทีเดียวนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งก็คือเซตัสที่สูงมากยิ่งขึ้นทำให้แฝงถึกเนี่ยมันชัดเจนมากๆว่ายืนถึกยืนทนรับได้เหมือนเพื่อนร่วมทีมได้เป็นอย่างดีนั่นเองดังนั้นแล้วมันอาจจะช่วยเปลี่ยนแปลงทีมคุณไปอีก1ระดับแทนก็ได้นั่นเองนะผมไปในทางที่ดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะการเอามาใช้ในเมตายัดหน้าป้อมนะผมแถมได้คอมโบตัดแร่ติดค่อนข้างที่จะเร็วเร่งความเร็วในเกมบุกเนี่ยทำให้เราได้เปรียบมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผมแล้วก็สร้างโอกาสชนะให้แก่ทีมด้วยการกระทืบรัวคูลดาวน์สกิล4วินั่นเองนะครับนี่จึงเป็นเรนเจอร์อันดับสุดท้ายอันดับที่6ที่ไม่ควรขึ้นร่าง9ดาวแบบเบาๆเบาๆกันไปก่อนนะครับผมเพราะว่าอันดับที่5 4 3 2และ1ต่อจากนี้เนี่ยมันจะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมนะครับผมสำหรับอยากให้มันเก่งเนี่ยก็ต้องปล่อยตัวไวมากยิ่งขึ้นครับผมซึ่งมันคล้ายกับการที่เราอัพขึ้นร่าง9ดาวนั่นเองนะครับผมเริ่มกันจากตัวแรกครับอันดับที่5โคนี่เมดครับผมเรนเจอร์ตัวนี้อาจจะยังไม่ได้ติดเมตาในปัจจุบันเนาะเพราะว่าตัวของคอมโบตัวเหนือยังไม่ได้ถูกบัฟมาและตัวมันเนี่ยก็เป็นสายของไวที่ดาเมจไม่รุนแรงอะไรมากนักหลักๆเลยก็คือเราเอามาใช้สกิลซัมมอนแล้วก็บวกกับตัวมันเองเนี่ยที่มีการผลักกระเด็นรัวๆนะครับผมตัวซัมมอนมันก็สามารถใช้สกิลของตัวมันได้เนาะเท่ากับว่า2ตัวรวมกันผลักสกิลรัวๆคล้ายๆกับราวช้างเมื่อสักครู่นี้เองเนาะเน้นปั่นป่วนเมื่อทุกคนได้ยินแบบนี้เนี่ยไม่รู้จะอ๋อหรือเปล่านะครับว่าการที่จะชูจุดเด่นของมันให้เด่นชัดมากยิ่งขึ้นและแสดงความเก่งกาจออกมาเนี่ยมันจะต้องปล่อยตัวไวๆมากขึ้นเพื่อให้มันผลักกระเด็นรัวๆได้ถูกต้องไหมจะไปนั่งรอคูลดาวน์ตัวเดิมมันก็ใช่เรื่องถูกไหมครับผมและบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ใส่ตัวบัฟรีเซสกิลในทีมด้วยเองเนาะดังนั้นแล้วการปล่อยตัวไวเนี่ยจะทำให้ชดเชยการที่ตัวแรกมันต้องรอรีคูลดาวน์สกิลอยู่หรือมันอาจจะตายไปก็ได้ตัวใหม่มันก็จะออกมาทำหน้าที่แทนและสามารถปล่อยสกิลได้อย่างต่อเนื่องได้รัวๆนั่นเองนะครับผมมันก็เลยเป็นปัจจัยสำคัญที่จะต้องปล่อยตัวไวมากยิ่งขึ้นครับผมและตัวมันในร่างไฮเปอร์แม็กคูลดาวน์อยู่ที่ 6.5 วิอย่างที่รู้ๆกันถ้าหากคุณอัพเป็นร่าง9ดาวแล้ว60เมื่อไหร่คูลดาวน์มันจะเพิ่มเป็น8วินาทีเต็มเลยนั่นเองครับผมพออัพขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเป็นไงปล่อยช้าลงครับผมทำให้จุดเด่นหลักที่จะเอามาผลักกระเด็นรัวๆนั้นหายไปนั่นเองครับผมดาเมจสะสมที่จะทำได้ก็ลดน้อยลงไปอีก1ขั้นด้วยนั่นเองครับผมและตัวมันก็ไม่ได้ยืนถึกยืนทนด้วยนะครับทำให้ภาพรวมทีมอาจจะอ่อนแอลงได้นั่นเองนะครับผมมันก็เลยเป็นหนึ่งในเรนเจอร์อันดับที่5ที่ผมแนะนำว่าเป็นไปได้ไม่ควรขึ้นร่าง9ดาวก็ผมเก็บไว้ร่างไฮเปอร์แม็กใช้ไปดีกว่าแต่ถ้าคุณ
มีเกียร์พร้อมโอเคจะขึ้นไม่ว่ากันนะครับผมเพราะว่าความสามารถ9ดาวมันก็มีร่างโคลนธรรมดาให้เลือกหรือมีลาสแท็กช่วยให้ผลักกันเลนได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นได้อยู่นั่นเองนะครับต่อมาอันดับที่4ครับสำหรับรอนแสงยกลอยครับผมตัวใหม่ปีนี้อีก1ตัวนั่นเองเนาะเรนเจอร์ตัวนี้บอกได้เลยว่าในลีกระดับท็อปตำนานหลายๆทีมเนี่ยมีการหยิบจับมาใช้มากยิ่งขึ้นอย่างชัดเจนนะครับผมเพราะว่าตัวมันเนี่ยมีจุดเด่นหลักทางด้านของการปล่อยตัวไวเพื่อผลักกระเด็นสายว่องไว plus โอกาสการติดสูงถึง 90% เนาะทำให้เรนเจอร์สายว่องไวที่ปัจจุบันเก่งกาจเยอะมากยิ่งขึ้นนะโอกาสเล่นลดน้อยลงไปผมจากการที่กำลังจะออกสกิลแล้วโดนแคนเซิลกันรัวๆไม่ได้ตีเลยก็มีให้เห็นมาเยอะแล้วแม้ยกตัวอย่างเป็นตัวของ Power เนี่ยที่มักจะออกสกิลค่อนข้างที่จะไวแล้วนะครับผมยังโดนแคนเซิลออกจะบ่อยๆเลยด้วยความสามารถของเจ้ารอนแสงตัวนี้นั่นเองครับผมและแค่นั้นยังไม่พอครับมันยังทำหน้าที่ช่วยเสริมการสตันของโคนี่สล็อตด้วยสกิลฟองสบู่ทดแทนตัวของการสตันนั่นเองนะครับผมและแถมมันยกนานมากๆด้วยนะถ้าแล้วอยากจะให้มันใช้งานได้ดีผลักกระเด็นได้รัวๆจากความสามารถเป็นหลักเนี่ยนะส่วนเรื่องสกิลนี่เป็นของแถมนะครับผมเราก็ต้องปล่อยตัวมันเร็วๆถูกต้องไหมเพราะว่าคูลดาวน์จากความสามารถของมันเนี่ยจะกระเด็นได้ทุกๆ3วินาทีนั่นเองเนาะหากเราปล่อยตัวได้สักประมาณ3วินาทีเนี่ยมันก็ช่วยให้เรนเจอร์ฝั่งศัตรูเนี่ยโดนปั่นป่วนรัวๆและไม่ได้เล่นนั่นเองนะครับผมแต่ถ้ามันตรงกันข้ามล่ะหากเราขึ้น9ดาว160มาจากคูลดาวน์ 6.5 วิในร่างไฮเปอร์แม็กมาเป็นคูลดาวน์8วิเต็มๆนะครับผมโอ้โหรอกันเหงือกแห้งครับจากทุกที 6.5 วิก็นานแล้วนะเป็น8วินี่ยิ่งหนักเลยนะผมแม้คุณจะมีเกียร์ปล่อยตัวไวๆเนี่ยก็อาจจะยังไม่เพียงพอนั่นเองนะครับเพราะว่าหากเราใส่เกียร์จัดหนักจัดเต็มให้มันเนี่ยคูลดาวน์จาก8วินาทีมันก็จะลดลงมาอยู่ที่4วิกว่าๆเท่านั้นนั่นเองเนาะต่างจากร่างไฮเปอร์แม็กนะครับที่คูลดาวน์ 6.5 วิปล่อยตัวไวๆยังไงลดคูลดาวน์ลงมามันก็จะอยู่ที่ประมาณ 3.1 วิที่เพียงพอต่อการให้ความสามารถติดรัวๆนั่นเองนะครับผมฉะนั้นแล้วคุณก็ไม่ควรจะจับเจ้ารอนแสนเนี่ยขึ้นร่าง9ดาวแม้แต่เหตุผลเดียวเลยนั่นเองเนาะยกเว้นข้อเดียวเลยคือคุณมีกบ9ดาวพร้อมแล้ว4ตัวแล้วก็เกียร์เต็มแล้วนั่นเองครับผมพร้อมที่จะส่งเสริมให้มันปล่อยตัวได้ไวๆต่ำกว่า3วินั่นเองครับผมเหตุผลนั่นแหละเหตุผลเดียวเลยที่จะทำให้ปั้นรอนขึ้นร่าง9ดาวและเป็น9ดาวแม็กได้ในทันทีนั่นเองครับเช็คเช่นเดียวกับเรนเจอร์ในอันดับที่3ครับผมอย่างบราวโสมแสงของเรานั่นเองเนาะเรนเจอร์ตัวนี้เนี่ยจุดเด่นหลักของมันก็ไม่ต่างกับเจ้ารอนเลยก็คือความสามารถในการปั่นป่วนกระเด็นถอยหลังสายไวพริบ plus โอกาสการติด90% นั่นเองเนาะคูลดาวน์ความสามารถนี้จะกระเด็นทุกๆ3วินาทีนั่นเองครับผมเช็คเช่นเดียวกันครับหากคุณใช้ร่างไฮเปอร์แม็กอยู่ก็จงใช้ต่อไปนั่นเองครับผมเพราะว่าจาก 6.5 วินะครับใส่เกียร์เต็มๆเนี่ยลดลงไปเหลือ3วิมันก็จะพอดีกับความสามารถแต่ถ้าหากคุณขึ้นร่าง9ดาว160มาแบบผมเนี่ยนะคูลดาวน์เรนเจอร์ครับผมเต็ม8วินะครับลดลงไปได้แค่ 3.8 วิครับผมยังอยู่ที่ 4.2 วิด้วยซ้ำไปครับผมเยอะกว่าร่างไฮเปอร์แม็กซ์อีกนะครับฉะนั้นแล้วไม่คุ้มค่าแน่นอนครับผมเพราะว่ามันจะมีช่วงระยะเวลากว่า1วินั้นเนี่ยที่ไม่สามารถกระเด็นศัตรูได้เขาอาจจะสวนเรามาทีหายยกแผงเลยก็เป็นไปได้ใน1วินาทีนั้นผมไม่สามารถประมาทได้เลยแม้แต่วินาทีเดียวใน PVP ปัจจุบันนี้ครับเพราะว่าบอทมันโหดนั่นเองแถมแร่ธาตุเรนเจอร์เนี่ยมันยังเยอะเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับผมรวมกันถึงความสามารถ9ดาวที่มีให้เลือกใช้นะไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ด้วยครับผมเพราะอะไรเรามีร่างโคลนพัชใช่ไหมครับเหมือนกับตัวของรอนแสงเมื่อสักครู่นี้เนาะแต่อย่าลืมไปนะครับว่าร่างโคลนพัชเนี่ยมันปล่อยทีเดียวพร้อมกัน2ตัวใช่ไหมไม่ใช่ว่ามันจะกระเด็นติดกัน2ทีนะครับผมสุดท้ายมันปล่อยตัวหนึ่งก็คูลดาวน์3วิอยู่ดีสำหรับการกระเด็นไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับสำหรับการได้ปล่อยตัวไวๆนั่นเองนะครับผมเผลอๆตัวที่ปล่อยออกมาเบิ้ลเนี่ยโอ้โหออกมาแป๊บเดียวอาจจะยืนไม่อยู่และตายไปเลยก็ได้นะครับดูดาเมจในปัจจุบันสิและยิ่งมีมูลกับปะมาเสริมตัวใหม่ด้วยนะครับจะไปยืนรอดได้อย่างไรและจากนั้นตามมาด้วยอันดับที่2ครับผมนั่นก็คือเจ้ามูลกับปะครับเรนเจอร์ตัวใหม่ประจำเดือนนี้เลยที่ผมบอกเงื่อนไขความเก่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับว่าอยากให้มันเก่งเนี่ยต้องปั้นขึ้นร่าง9เราแม็กเพื่อปล่อยตัวไวไม่ขึ้นและถ้าจะเป็นไปได้นะควรจะทำข้อย่อยก็คือใส่เกียร์ปล่อยตัวไวได้2จุดนั่นเองเนาะอย่างผมเนี่ยไม่มีเกียร์ช่องอาวุธที่เหมาะสมนะครับผมก็ต้องใส่เกียร์ปล่อยตัวไวแบบประยุกต์และก็อีก1ข้อคือการที่เราจะต้องมีค่าเกียร์อัปเกรดท่านเองนะเพื่อให้มันตีได้รุนแรงทั้งดาเมจสกิลและดาเมจตีปกติด้วยนั่นเองนะครับเพราะหากคุณไม่สามารถ
ารถผ่านเงื่อนไขเหล่านี้ได้เนี่ยมันก็อาจจะไม่เหมือนกับที่คุณเห็นในรีวิวของหลายๆคนนั่นเองนะครับแต่มันอาจจะไม่ใช่ไม่เก่งเลยนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะเก่งไม่เทียบเท่านั้นนั่นเองส่งผลให้มูลกับปะตัวนี้เหลืออยู่เพียง2ช้อยเชกเช่นเดียวกันครับผมนั่นคือการใช้ในร่างไฮเปอร์แม็กครับผมเพื่อคูลดาวน์ 6.5 วิแล้วก็ปล่อยตัวไวๆนั่นเองเนาะเพราะถ้าหากคุณอัพขึ้นร่าง9ดาว160เมื่อไหร่จะเพิ่มจาก 6.5 วิเป็น8 วินาทีแม้คุณจะมีเกียร์ใส่แบบเต็มๆเนี่ยจาก8วิเมื่อกี้ก็เหลือแค่ 4.2 วิเท่านั้นครับผมยังเยอะกว่าร่างไฮเปอร์แม็กที่ลด2จุดแล้วเหลือ 3.1 วิเท่านั้นนั่นเองนะครับแปลว่าอะไรทุกๆ12วิเนี่ยหากคุณใช้ร่างไฮเปอร์แม็กคุณจะปล่อยออกมาได้ถึง4ตัวเนาะเพราะว่า3คูณ4ได้12นะครับแต่ถ้าคุณใช้9ดาว160เนี่ยคุณจะปล่อยได้เพียงแค่3ตัวเท่านั้นเนาะเพราะว่าคูลดาวน์มัน4วิเนาะ4คูณ3ได้12นะผมจำนวนมันก็ต่างกันแล้วทุกๆ12วิก็จะได้เพิ่มมาอีก1ตัวนั่นเองครับผมถือว่าร่างไฮเปอร์แม็กมันก็ใช้งานได้ดีมากๆแล้วนั่นเองเนาะเอาไปป่วนทางคริอย่างเดียวก็เหลือเฟือพอสมควรแล้วครับในลีกที่ยังไม่สูงมากมายแม้จะลีกสูงเนี่ยผมก็ลองใช้ไฮเปอร์แม็กมาแล้วก็ไม่ได้แย่แต่อย่างใดเลยแต่ถ้าหากคุณมีกบเพียงพอแล้วมีเกียร์พร้อมแล้วเนี่ยสามารถปั้นขึ้นร่าง9ดาวแม็กเลยนั่นเองนะผมแม้คุณจะไม่มีเกียร์พร้อมเลยนะแต่กบคุณพร้อมเนี่ยจะปั้นเลยก็ได้นะครับเพื่อลดคูลดาวน์เหลือ4วิให้ใช้งานได้ปล่อยตัวเร็วๆไปก่อนจะดีมากกว่านั่นเองนะครับผมจะเล่นเซตเกียร์คลิก็ได้หากคุณยังไม่มีเกียร์เซตเต็มเลยนะยังพอถูไถไม่ได้แย่แต่อย่างใดเนาะผ่านแค่เงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งเนี่ยมันก็เห็นความเก่งกาจมากยิ่งขึ้นแล้วครับสำหรับมูลกับปะตัวนี้เองเนาะคิรัวๆก็ช่างหรือว่าปล่อยเต่ารัวๆใบรัวๆเงี้ยโอ้โหดาเมจมันแรงนะครับผมทั้งตีปกติทางคลิหรือดาเมจสกิลก็ตามแต่ห้ามประมาทแม้แต่นิดเดียวผมต้องใช้ไอเทมจัดการลงอย่างรวดเร็วครับไม่งั้นแล้วโอ้โหยืนกองเป็นกองทัพเลยนะผมแล้วก็สอยฝั่งเราตายกันรัวๆไม่สามารถเข้าประชิดตัวแล้วทำดาเมจใส่ตัวมันได้เลยนะเพราะว่านอกจากตัวมันเองเนี่ยรอบข้างทีมของเขานะครับก็มักจะมีตัวประกอบอื่นๆที่สามารถทำการปั่นป่วนทีมเราไม่ให้สามารถเล่นและยิงข้ามกลุ่มหลังไปหามันได้ด้วยเองนะครับและปิดท้ายผมเรนเจอร์อันดับที่1ของเราผมที่ไม่ควรจะขึ้นร่าง9ดาวเลยแม้แต่ทีเดียวหากคุณไม่พร้อมสำหรับทั้งเกียร์และกบ9ดาวนั่นเองครับผมนั่นก็คือเจ้าโคนี่นักพนันหรือโคนี่สล็อตตัวนี้นั่นเองเนาะที่ผมเอาตัวของหนอนแสงมายืนคู่กันเนี่ยเพื่อให้เข้าใจกันก่อนนะครับว่ามันเป็นเรนเจอร์ยุคเก่านะครับในร่างไฮเปอร์แม็กเนี่ยจะแตกต่างกับแสงมืดในยุคใหม่ๆเพราะว่าตัวมันจะมีคูลดาวน์อยู่ที่ 5.5 วิฉะนั้นครับผมต่างกับเรนเจอร์ในยุคปัจจุบันที่คูลดาวน์ 6.5 วิอย่างที่เราอธิบายกันไปในหลายๆตัวนั่นเองครับผมต่ำกว่าอีก1วินะครับดังนั้นแล้วการใช้งานในร่างไฮเปอร์แม็กเนี่ยอาจจะคุ้มค่ามากกว่าการปั้นขึ้นร่าง9ดาว160ธรรมดานั่นเองเนาะแต่ว่าร่าง9ดาวเนี่ยต้องยอมรับตามตรงเหมือนกันนะครับว่ามันมีความแม่นที่สูงมากยิ่งขึ้นเนาะแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้ชัดเจนมากระหว่าง9ดาว160กับร่างไฮเปอร์แม็กนั่นเองเนาะดังนั้นแล้วถ้าหากผมเลือกใช้เป็นไปได้ผมก็จะเลือกแค่ร่างไฮเปอร์แม็กเท่านั้นนะครับผมเพราะว่าคูลดาวน์ 5.5 วิกับ8วิในร่าง9ดาวเนี่ยมันต่างกันอย่างมหาศาลเลยนะครับยกตัวอย่างใน10วินาทีเนี่ยร่างไฮเปอร์แม็กคุณอาจจะปล่อยได้เกือบ2ตัวนะแต่ว่าถ้าเป็นร่าง9ดาวธรรมดาเนี่ยคุณจะปล่อยได้แค่ตัวเดียวนะครับผมอยากปล่อย2ตัวรอ16วิเลยนะความต่างนี้มันค่อนข้างมี impact กับการเล่นอย่างมากเลยนั่นเองนะครับฉะนั้นแล้วหากคุณมีโคนี่สล็อตอยู่ในมือพยายามอย่าทำขึ้นร่าง9ดาวเด็ดขาดหลายคนอาจจะทำไปแล้ววิธีแก้ทำอย่างไรมีข้อเดียวเลยครับหาเกียร์และก็หากบมายัดให้มันนะครับผมมันก็จะเป็นร่าง9ดาวแม็กและใส่เกียร์ที่จะลดคูลดาวน์ช่วยแก้ไขตรงจุดนั้นได้นั่นเองและทั้งหมดนี้ก็เป็น6อันดับเรนเจอร์ที่ผมไม่แนะนำให้ขึ้นร่าง9ดาว160แล้วถ้าเป็นไปได้ก็ใช้เพียงแค่ร่างไฮเปอร์แม็กต่อไปและการจนกว่าคุณจะมีเกียร์พร้อมและกบ9ดาวแม็กซ์พร้อมในการปั้นมันไปในระดับที่สุดนั่นเองเนาะถ้าทำได้ขนาดนั้นเนี่ยจุดนั้นมันอาจจะมีเรนเจอร์ตัวใหม่มาทดแทนแล้วเราก็อาจจะไม่เสียดายตัวเก่าๆที่มันอาจจะตกเมตาลงไปก็ได้นั่นเองนะครับและก่อนจะลากันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจช่องไมโครน้อยกันด้วยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย